ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวปากกัดป่าทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องปากกัดป่าภูเก็ตสายดั้งเดิมนะครับหลังจากที่เราห่างหายจากการช้อนปากกัดไปนานนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับเราก็เลยลองมาเช็คดูนะครับนี่ครับตัวเมียนะครับไซส์สวยเลยครับตัวเมียได้เลยครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับปากกัดป่าภาคใต้นะครับแดงๆนะครับตัวนี้สีแดงนะครับขอเก็บก่อนนะครับเอาละครับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆครับมาชมกันต่อนะครับตัวนี้ครับโอ้โหดูครับตัวนี้นะครับเขียวเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับตรงนี้ล็อกไปหน่อยนะครับได้ตัวนะครับแต่ว่าสีไม่ค่อยสวยนะครับเราปล่อยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปช้อนที่มุมนู้นต่อนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับมาชมตัวนี้กันนะครับนี่ครับแก้มเขียวเลยนะครับสวยๆนะครับปิงนะครับเพื่อนๆตัวใหญ่นะครับเอาละครับเพื่อนๆมาหากันต่อนะครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าสีนะครับนี่ครับแต่ตัวใหญ่นะครับช่วงนี้น้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับช่วงนี้ฝนตกหนักอยู่นะครับแล้วก็พอช่วงกลางวันมันจะแล้งนิดแป๊บหนึ่งนะครับโอกาสจังหวะที่รอฝนแล้งเนี่ยครับเราก็มาหาปลากัดกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับดูครับสุดยอดเลยครับดูครับเต็มเลยครับไม่ธรรมดานะครับเอาละครับผมมาหากันต่อนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวตัวเมียนะครับตัวเมียไซส์สวยนะครับดูครับขนาดตัวเมียยังแดงๆเลยนะครับเหล่งนี้เป็นปลากัดที่ว่าออกแดงๆหน่อยนะครับช้อนมือเดียวก็จะช้อนยากหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอช้อนแบบ2 มือก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดไปชม